ใครจะไปเลี้ยงไหวกินอาหารวันละ4 5 6 7 มื้อไม่ทำอะไรเลยและสมัยนี้ไอ้ขี้ข้างนอกไม่ได้นะต้องเอากระบะทรายมาต้องขี้ในกระบะทรายเท่านั้นอาหารเปลืองแล้วใส่ขี้เปลืองแล้วและต้องพาไปอาบน้ำด้วยฉะนั้นฉันไม่ไหวแล้วใครจะไปเลี้ยงไหวกินอาหารวันละ4 5 6 7 มื้อไม่ทำอะไรเลยและสมัยนี้ไอ้ขี้ข้างนอกไม่ได้นะต้องเอากระบะทรายมาต้องขี้ในกระบะทรายเท่านั้นอาหารเปลืองแล้วใส่ขี้เปลืองแล้วและต้องพาไปอาบน้ำด้วยฉะนั้นฉันไม่ไหวแล้ว